เพื่อนๆโอ้โหเพื่อนเห็นฟ้าไหมครับผมนี่ครับพายุกำลังเข้านะครับผมโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยครับผมแดงมากเลยครับโอ้โหดูครับลมพัดครับโอ้โหท้องฟ้าสีแดงครับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่บ่งบอกว่าน่าจะหนักหน้าครับหนักแน่นอนน่ากลัวจริงๆครับผมโอ้อะไรมันจะขนาดนี้